อย่าบอกให้ใครรู้ว่าเรารู้สึกต่อกันเช่นใดแค่เรามองตากันก็สั่นสะท้านไปทั้งหัวใจอย่าให้ใครเห็นว่าฉันแอบสงสัยตาหวั่นหวั่นจะบอกให้ใครรู้ว่าเรารู้สึกต่อกันเช่นไรแค่เรามองตากันก็สั่นสะท้านไปทั้งหัวใจสวัสดีครับผมเป๊กผลิตโชคครับอย่าบอกให้ใครรู้นะครับจริงๆแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่ฟังมาตั้งแต่วัยรุ่นจะบอกเด็กก็ไม่ได้นะครับแล้วจำได้ครับว่างานจ้างครั้งแรกครับก็ใช้เพลงนี้ไปร้องด้วยครับดีใจแล้วก็ได้เหมือนระลึกความจำว่าจริงๆเพลงนี้ก็เกี่ยวข้องกับเราเหมือนกันแล้วเราก็ชอบเพลงนี้มากเหมือนกันนะครับก็คือจริงๆสมัยนั้นนะครับเพลงอย่าบอกให้ใครรู้เนี่ยก็จะเป็นเพลงที่แบบร้องยาก1เพลงเลยนะครับของ Grammy อะไรครับเพราะว่ามันจะมีความแบบ range กว้างแล้วก็มันจะมีท่อนสูงแบบใช้เทคนิคค่อนข้างยากเหมือนกันแบบแล้วแต่คนจะร้องในสไตล์ของใครก็ได้อะไรครับแต่ว่าทำอย่างออริจินอลเนี่ยก็ยากเหมือนกันครับแบบอย่าบอกให้ใครรู้อีกอยู่ก็แบบเปลี่ยนโทนซะงั้นนั่นเองครับมันก็เป็นเพลงที่แบบท้าทายเราเหมือนกันครับสำหรับโปรดิวเซอร์เพลงนี้นะครับก็เป็นไอดอลของผมคนหนึ่งเลยครับชื่อพี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่มนะครับตอนแรกเกรงนะครับเกรงว่าพี่แมวจะแบบดุหรือเปล่านะครับแต่ไปมาๆก็พี่แมวไม่ดุเลยครับแล้วก็แบบน่ารักนิสมากเลยครับอย่าบอกให้ใครรู้โอเคครับแค่นี้แบบรู้อย่าบอกให้ใครแล้วก็รู้แยกกันแบบรู้ว่าแบบอย่าบอกให้ใครรู้อ๋ออย่าบอกให้ใครรู้อย่าให้ใครเห็นว่าฉันนับสองสายตาหวั่นหวั่นให้ไปเพราะอยากเก็บไว้เป็นเรื่องของเราคือเราเห็นเขาเพอร์ฟอร์มแหละเราได้ยินที่มันเป็นเอาท์พุตของเขาแล้วแต่ว่าการทำงานในห้องอัดเนี่ยเรายังไม่เคยทำกับเขาคือในห้องอัดเนี่ยมันมีเพรสเชอร์นะบางทีเราบอกว่าเอาไหมเอาอีกเอาคิ้วเขียนให้ได้เนี่ยเขารับได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะนึกในใจแล้วว่าเป๊กจะประมาณไหนว่าในเพลงนี้โจทย์ที่ได้รับเนี่ยคือเราไม่อยากจะไปดัดแปลงเมโลดี้มากมันก็เลยเป็น R&B ได้เฉพาะในเรื่องของ groove ในเรื่องของคอร์ดบ้างเล็กๆน้อยๆเมโลดี้เราจะคงไว้ไม่ต่างไปจากที่เราคาดไว้มากเพราะว่าเราไม่ได้ทำให้มันเกินเพลงนะก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในโครงเดิมเพียงแต่ว่าเปลี่ยน groove เพราะฉะนั้นพอเป๊กมาร้องก็จะค่อนข้างเหมือนกับที่เราไกด์ไว้จะค่อนข้างไม่ได้ไกลกันแต่สิ่งที่ผมบอกเป๊กให้เพิ่มเติมเข้าไปคือใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปแล้วเขาก็ทำได้ดียังไงก็ฝากเพลงของผมด้วยนะครับชื่อว่าเพลงอย่าบอกให้ใครรู้นะครับโปรเจกต์ใหม่นะครับของ Grammy นะครับโซน40ปี GMM Grammy นะครับตั้งใจร้องมากๆนะครับฝากผลงานเพลงนี้ด้วยครับ อย่าบอกให้ใครรู้